วัสดีครับก็มาเจอกันอีก1คลิปนะครับอาจจะเป็นคลิปต่อเนื่องหรือไม่ต่อเนื่องก็ตามนะครับก็มีเจ้าของส่งบอร์ดมา2บอร์ดนะครับซึ่งบอร์ดแรกก็ผมก็ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเราก็มาต่อกันในบอร์ดที่2นะครับบอร์ดนี้นะครับเจ้าของเขาเนี่ยแจ้งมาในลักษณะที่บอกว่าสวิตชิ่งไม่ทำงานนะครับก็คือไฟ24โวลต์นี่ไม่ทำงานน่าจะชุดนี้นะครับซึ่งชุดนี้ก็เป็นตระกูลของ IC UC นะครับอาจจะเป็น UC 2843 3843อะไรตระกูลของเขาตรงนี้นะครับซึ่งตระกูลนี้ผมก็เคยพาทดสอบทดลองวัดแล้วนะครับซึ่งคลิปนี้เราก็จะมาใช้หลักการนั้นในการวัดการวิเคราะห์กันดูนะครับว่าจะทำให้เราสามารถซ่อมได้อย่างรวดเร็วขึ้นไหมนะครับก็เดี๋ยวเรามาศึกษาในหลักการของเจ้าตัว IC กันก่อนนะครับก่อนที่จะทดสอบกันจริงๆว่าเขาจ่ายไฟออกมาไหมหรือว่าไม่ทำงานนะครับลองดูในส่วนของ Data Sheet ของเขานะครับในรูปนะรูปผมพิมพ์ออกมาตัวนี้จะไม่เกี่ยวนะครับตัวนี้จะไม่เกี่ยวนะ IC เนี่ย UC 2843หรือว่า283843นะครับเขาก็จะมีหลายเบอร์แต่ว่าตระกูลนี้ก็จะประมาณนี้นะครับขาที่สำคัญที่จะต้องวัดก็คือขาที่7นะครับขาที่7ในอันดับแรกนะขา7เนี่ยว่ามีไฟอยู่ที่8โวลต์หรือไม่นะครับประมาณนี้นะเขาจะทำงานที่ประมาณ8โวลต์ครับถึงประมาณ9โวลต์นะเพราะว่าถ้าไฟไม่ถึงระดับ8โวลต์ไฟสตาร์ทนะครับ IC ตัวนี้จะมีไฟสตาร์ทเข้ามาก็จะไม่ทำงานครับถ้าเขียนวงจรอีกนะครับเราก็จะเขียนวงจรลักษณะนี้นะผมขอเขียนอย่างนี้นะอันนี้ UC นะครับ2843นะประมาณนี้นะขาที่7นะครับขา7ตรงนี้นะขา7เนี่ยจะต่อตัวต้านทานมา3ตัวนะครับ3ตัวนะมาจากไฟมาจากไดโอดมาจากไดโอดนะครับมาจากไดโอดนะไดโอดตัวนี้ก็มา300โวลต์ DC นะครับตัวนี้จะเป็นไฟสตาร์ทนะเป็นไฟสตาร์ทนะ R1 R2 R3 นะครับ R1 ถึง R3 เนี่ยค่าเท่ากับ100กิโลนะครับ100K นะ100K โอห์มนะครับไฟที่จะมาถึงตรงนี้จะอยู่ประมาณที่8โวลต์ครับ8โวลต์ DC นะ IC เนี่ยเขาจะทำงานที่ประมาณสัก9โวลต์ครับถ้าเราจ่ายไฟนิ่งๆเข้ามาจะอยู่ที่9โวลต์แต่ว่าไฟที่วิ่งมาตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ8โวลต์ครับ8โวลต์เนี่ย IC ถึงจะทำงานเมื่อ IC ทำงานแล้วเนี่ยเขาก็จะส่งสัญญาณออกมาที่ขา6นะครับส่งพันออกมาขา6แล้วก็ขา8นะครับขา8เนี่ยจะวัดได้อยู่ที่บวก5โวลต์ DC นะครับจะมีเป็นไฟแรงดัน reference มานะครับถ้าขา7นะครับเราจะรู้ว่า IC ทำงานไม่ทำงานเนี่ยเราวัดที่ขา8ในส่วนหนึ่งขา8จะต้องมีแรงดันออกมาในหน่อยนึงนะครับหรือถ้าทำงานเต็มที่จะอยู่ที่ประมาณ5โวลต์นะครับแล้วก็ดูอีกส่วนหนึ่งเราดูที่พันขา6นะครับพันขา6นะขา6นี่เป็น PWM นะครับเป็นเอาพุทออกมาอย่างเงี้ยเอาพุทนี้อยู่ประมาณสัก300มิลลิโวลต์ถึงประมาณ500มิลลิโวลต์ครับไอตัวเอาพุทตรงนี้นะตรงนี้นะครับเราจะวัดได้พันอยู่ประมาณนี้แต่ถ้าเขาทำงานได้เต็มที่สูงสุดเนี่ยพันจะขึ้นเยอะมากนะครับเป็นโวลต์เลยประมาณ5 6 7 8โวลต์เลยนะครับแล้วไฟจากตรงนี้ได้8โวลต์เนี่ยเวลาที่ทำงานได้ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก15โวลต์ DC เป็นอย่างต่ำนะครับเพราะว่าเขาจะมีไดโอดอีกชุดหนึ่งมาเสริมให้เขาทำงานนะครับประมาณนี้นะคราวนี้หลักการในการซ่อมนะครับหลักการในการซ่อมเนี่ย1นะครับเอาง่ายๆเลยเราลอยมอสเฟตตัวนี้ออกนะครับลอยมอสเฟตตัวนี้ดึงออกไปก่อนนะครับดึงออกไปก่อนเลยแต่ครั้งแรกเนี่ยผมจะยังไม่ลอยนะผมจะปล่อยไฟ300โวลต์เข้ามาเพื่อเช็คว่ามีไฟ24ตรงนี้ออกไหมให้ทุกคนได้ดูกันก่อนนะครับว่าเขาทำงานได้จริงไหมนะครับว่าแรงดันที่ขานี้ได้กี่โวลต์กันแน่นะครับก็ประมาณนี้นะจากนั้นเราก็ถ้าเราลอยมอสเฟตออกเรียบร้อยเนี่ยเราก็จะป้อนไฟเข้าไปครับป้อนไฟเข้าไปที่ขา7 VCC นะครับป้อนทั้ง9โวลต์DC ป้อนเข้าไปนะครับป้อนเข้าไปแล้วเนี่ยขา8ครับขา8เขาจะต้องได้ที่5โวลต์DC ขา8นะขา6ครับขา6นี่พันจะออกประมาณสัก300มิลลิโวลต์นะครับถึง500มิลลิโวลต์ก็คือถ้ามีแรงดันออกตรงนี้เป็นมิลลิโวลต์นี่ก็คือมีพันออกนะครับมีพันออกนะประมาณนี้นะครับพันตรงนี้จะส่งไปเลี้ยงมอสเฟตนะครับ
เป็นมอสเฟตนะส่งมาตรงนี้นะครับเราก็จะเช็คอย่างนี้นะครับเช็คเฉพาะ IC ก่อนอันดับแรกเดี๋ยวผมจะป้อนไฟ300เข้ามาตามปกติของเขานะครับโอเคครับเราก็มาเตรียมไฟที่จะป้อนเข้าไปกันนะครับตัวนี้เขาส่งมาแต่บอร์ดนะครับแล้วผมก็มีชุดภาคฉายไฟจากเครื่องเชื่อมนะครับจากเวลโปรมานะเพราะว่าเพื่อนๆที่ภูเก็ตส่งให้มานะครับให้ความอนุเคราะห์มาต้องขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณไปคลิปหนึ่งแล้วล่ะคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณอีกรอบนะครับตัวนี้ครับเราจะรู้ได้ไงว่าไฟตรงไหนเป็นบวกหรือเป็นลบนะเขาส่งมาตรงนี้อาจจะเป็นขั้วบวกไฟป้อนเข้าหรืออาจจะป้อนเข้าตรงนี้นะครับปกติถ้าบอร์ดรุ่นนี้จะป้อนเข้าด้านนี้นะครับแล้วก็เช็คที่หลังมอสเฟตตรงนี้ครับหลังมอสเฟตตัวนี้จะเป็นไฟ300โวลต์เป็นขาเดนนะครับขาเดนตรงนี้นะเขาก็จะต่อปี๊ดยาวต่อกับตรงนี้ถ้าปี๊ดยาวอย่างนี้ก็คือตรงนี้เป็นไฟบวกนะครับตรงนี้จะต้องไม่ปี๊ดนะเนี่ยตรงนี้จะต้องไม่ปี๊ดนะครับเช็คตรงนี้ด้วยก็จะต้องไม่ปี๊ดอะไรนะครับประมาณนี้นะแล้วก็จะมีเสาเล็กๆ2เสาที่เขาบัดปีไว้ก็จะมีเสาหนึ่งที่ปี๊ดยาวเหมือนกันเนี่ยครับเนี่ยตรงนี้จะเป็นกราวเสานี้จะเป็นกราวก็คือจะขึ้นกับด้านนี้ครับเนี่ยตรงนี้เป็นบวกตรงนี้ก็ต้องเป็นลบนะครับเราได้แล้วนะตรงนี้ผมก็เช็คตรงนี้เป็นบวกนะครับเราก็แต้มไว้เนี่ยเป็นบวกแต้มอย่างนี้ไว้เลยนะครับกันพลาดนะซัพพลายผมก็แต้มไว้ตรงนี้นะครับเราก็จ่ายไฟเข้ามาเลยครับ300โวลต์นะโดยประมาณนั้นนะครับ300โวลต์จะเป็นยังไงจ่ายเข้ามานะครับอันนี้เราก็ต้องเช็คด้วยนะครับแต่ว่าสำหรับทุกคนอื่นก็อาจจะไม่ได้เช็คแบบผมก็คือมีอะไรเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับมีครบชุดแล้วไฟลบครับคราวนี้ไฟลบก็จ่ายเข้าไปก็ต้องระวังด้วยนะครับไฟลบจ่ายเข้าไปตรงนี้นะครับสับสนเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็จะมีชุดรีเลย์แต่ว่าผมคงไม่ชุดรีเลย์เขาทำงานนะครับเพราะว่าแค่ไฟ300โวลต์ก็คงจะไม่ได้ใช้กำลังอะไรมากนะครับก็มีไฟแค่นี้ชุดแรกเข้ามาก็น่าจะทำงานได้อยู่ลองดูก่อนนะครับเราเปิดเข้ามาเปิดไฟ300โวลต์เข้ามาพอเปิดเข้ามาเสร็จเราก็มาเช็คในส่วนของไฟ24ตรงนี้นะครับแล้วก็เช็คไฟตรงนี้ว่าจะได้กี่โวลต์กันนะครับอันดับแรกนะครับเราก็เช็คก่อนนะเปิดแล้วนะครับ3 2 1ปึ๊บไฟผมติดแล้วนะติดแล้วเรียบร้อยเข้ามาแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรบอกนะเราก็เช็คแรงดันครับเช็คแรงดันที่ลบนะครับลบขานี้บวกเราก็เช็คที่มอสเฟตตรงนี้ได้เลยนะครับมีเข้ามาไหมเนี่ย325ปกตินะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะเข้ามาเรียบร้อยนะครับจากนั้นเช็คไฟที่เอาพุทครับไฟเอาพุทน่าจะออก24โวลต์ตรงนี้นะครับก็ไม่ออกเลยไม่ขยับอะไรเลยนะไม่มีขยับอะไรเลยนะครับเนี่ยถ้าออกหน่อยก็แสดงว่าเขาทำงานได้อันนี้เขาไม่ออกอะไรเลยแต่ว่าชุดนี้ไม่ทำงานครับพอชุดนี้ไม่ทำงานเราเช็คที่R ตัวนี้ขา7นะครับขา7นะขา4ขา5ขา6ขา7ขา7ก็เช็คที่ R ตัวนี้แหละครับ R ตัวนี้มี9มี 7.90 นะครับยังไม่ถึง8นะหรืออาจจะถึง8อยู่นะครับเราก็เช็คที่ขานี้นี่ขานี้ครับขานี้ก็มีไฟ 0.4 เขายังทำงานไม่ได้ครับตัวพันเนี่ยผมก็ยังไม่เช็คนะคราวนี้ไฟไม่ออกสวิตชิ่งไม่ทำงานครับหลักการเราก็คือเอามอสเฟตออกเพื่อความปลอดภัยนะครับเอามอสเฟตออกแล้วเราก็มาเช็คไฟตรงนี้ผมจะป้อนไฟตรงนี้9โวลต์ครับปกติถ้าป้อน9โวลต์แล้วเนี่ย IC ตัวนี้จะทำงานได้ครับทำงานได้เดี๋ยวเรามาดูครับเดี๋ยวผมจะป้อนไฟก่อนนะโอเคเราเคลียร์ไฟในส่วนนี้ก่อนนะครับเคลียร์ไฟตรงนี้ออกก่อนนะมีไฟนะครับเคลียร์เรียบร้อยนะเคลียร์เสร็จไฟ300เราก็ไม่ต้องใช้ละเอาออกไปเลยนะครับเท่านี้นะครับคราวนี้เอามอสเฟตออกไหมยังไม่ออกก็ได้ผมก็จะป้อนไฟ9โวลต์ครับเอาไฟ9โวลต์เนี่ยมาใส่ตรงนี้นะครับเราเช็คดูเลยเช็คตามหลักการเราเลยนะครับแล้วก็ลบอยู่ตรงนี้นะคราวนี้เกิดอะไรขึ้นถ้าผมป้อนไฟแล้วเราจะรู้ว่า IC ทำงานยังไงนะครับผมก็เคยพาทดลองแล้วในคลิปนี้นะครับถ้าผมป้อนไฟ VCC ตรงนี้ผมป้อนมาที่9โวลต์นะครับผมจะป้อนที่9โวลต์นะคราวนี้ VCC 9โวลต์นะครับ
VC 9 โวลต์ขา8ตรงนี้จะต้องได้ไฟอยู่ที่5โวลต์ DC ครับถ้าไฟ5โวลต์ DC แสดงว่า IC เขาทำงานได้แล้วถ้า IC ทำงานได้เอาพุทเนี่ยจะต้องออกอยู่ที่สักประมาณ300มิลลิโวลต์ครับประมาณนี้นะจะต้องออกเอาพุทจะต้องออกลองดูครับว่าจะเป็นยังไงนะคราวนี้ตามหลักการเราก็เช็คก่อนว่า IC ทำงานได้ไหมประเด็นคือเราจะเช็ค IC ก่อนนะครับตัวนี้ทำไมเขาไม่ทำงานประเด็นที่1ก็คือไฟที่อยู่ตรงนี้ต่ำกว่า8โวลต์พอต่ำกว่า8โวลต์เสร็จ IC จะไม่ทำงานครับเขาจะมีระบบ under voltage ของเขาคือเช็คโวลต์ครับถ้าแรงดันโวลต์ไม่ถึงนี่ก็ไม่ทำงานถ้าโวลต์ไม่ถึงก็หมายความว่า R3 ตัวนี้อาจจะมีปัญหาประมาณนี้ครับหรือไดโอดตัวนี้มีปัญหาจ่ายไฟมาไม่ถึง8โวลต์ประมาณนี้ก็จ่ายไฟเข้าไปนะครับ8โวลต์นะ9โวลต์นะครับผมปรับไฟก่อน9โวลต์9โวลต์1แอมป์ก็คือต่อเข้าที่ขา7โดยตรงนะครับขา7คือขานี่แหละนะครับขา7นะเขาผ่าน R ตัวนี้มาเข้าขา7เปิดเลยครับ3 2 1ปื๊ดเปิดเรียบร้อยแล้วนะเปิดเสร็จลบผมจับลบตรงนี้นะครับบังหมดเลยลบนะครับจับเข้าไปบวกตรงนี้9โวลต์นะครับ9โวลต์ตรงเลยนะประมาณ9โวลต์นะครับไฟขา7ครับไฟขา7ได้เท่าไหร่ไฟขา7ได้9โวลต์ครับขา8ต้องมีไฟ5โวลต์ขา8มีไฟ5โวลต์ตามหลักการเราแล้วนะครับแสดงว่า IC ตัวนี้ทำงานนะเพราะฉะนั้นขาที่6จะต้องมีแรงดันนะครับจะต้องมีแรงดันมีไฟออกนะครับเนี่ยมีพันออกแค่24มิลลิโวลต์ครับคือพันเขาออกน้อยมากถามว่าทำงานไหมทำงานได้แต่พันออกน้อยครับปกติพันจะอยู่ที่ประมาณสัก 200-300 มิลลิโวลต์หรือว่าเป็นโวลต์เลยนะครับแสดงว่า IC เนี่ยมีปัญหาครับแล้วเราต้องถอดมอสเฟตออกไหมเราถอดออกก่อนก็ได้เพื่อความปลอดภัยนะเนี่ยไฟจะน้อยมากครับคือพันออกน้อยครับพันก็จะออกน้อยมากขา5มีไฟแล้วเนี่ยขา5มีไฟนะครับขา7มีไฟมา9โวลต์ขา5มีไฟมา5โวลต์ครับถ้าเกิดว่าขา5มีไฟต่ำกว่า9โวลต์เขาทำงานไหมลองดูนะก็ย้อนกันหน่อยนะครับเนี่ยผมจ่ายเข้ามา8โวลต์ครับจ่ายเข้ามา8โวลต์นะลองดูครับไฟ8โวลต์นะขา5มีไหมขา5ไม่ทำงานครับต้องอยู่ที่9โวลต์ครับไฟ9โวลต์ไฟ9โวลต์นะลองดูครับไฟ9โวลต์เนี่ย9โวลต์ขา5ครับมีไหมขา8นะขา8มี5โวลต์ครับพันออกไหมพันออกที่ประมาณมันน้อยมากครับพันออกน้อยเนี่ย29มิลลิโวลต์ครับโอเคตอนนี้รู้แล้วว่า IC น่าจะมีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะเอา MOSFET ออกเพื่อความสบายใจนะแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปแทนตัวใหม่นะครับเดี๋ยวเอา MOSFET ออกก่อนนะครับแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปเลยโอเคมาต่อกันนะครับเอา MOSFET ออกเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะเอา IC ออกนะวัดอีกสักรอบหนึ่งนะครับตัวนี้กราวนะผมก็จับที่ขา7นะครับขา7มีไฟ9โวลต์ทำงานที่9โวลต์นะขา8มีไฟ5โวลต์เป็นไฟแรงดันนั่งอิงนะครับตอนนี้ IC เขาทำงานแล้วในตัวเขานะครับวัดมิลลิโวลต์ครับปรับที่มิลลิโวลต์แล้วก็วัดที่ตัวนี้นะครับวัดที่ขาเกตนะขาเกตนะครับได้เท่าไหร่ครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ30-40มิลลิโวลต์ซึ่งพันเขาน้อยมากนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยน IC ครับ IC น่าจะทำงานไม่ได้นะครับน่าจะทำงานไม่ได้นะเราเปลี่ยน IC กันครับโอเคครับเรามาต่อกันนะครับหลังจากที่ผมเปลี่ยน IC เข้าไปเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะ IC ตัวนี้นะครับเราก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะแล้วคราวนี้ก็มาทดสอบดูนะครับทดสอบดูนะก็ปรากฏว่ายังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมนะก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับก็แสดงว่า IC ที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยไม่เสียนะครับแล้วถามว่าหลักการที่เราเคยวัดเคยซ่อมกันมาเนี่ยยังใช้ได้ไหมก็ยังใช้ได้อยู่ครับแต่ว่าเขายังมีเงื่อนไขที่เพิ่มขึ้นมาอีกเดี๋ยวผมจะวัด IC ให้ดูนะครับตอนนี้ไฟที่ขา7นะครับไฟที่ขา7ตรงนี้นะครับได้อยู่ที่9โวลต์ปกติแล้วนะ9โวลต์นะเขาก็ทำงาน IC นี้ทำงานหรือไม่ทำงานเราดูตรงที่ขา5ครับขา8ครับเนี่ยขา8ตรงนี้นะ
ขา8นี่ได้อยู่ที่ 4.99 หรือประมาณ5โวลต์นะครับซึ่งผมก็วัดออกมาเรียบร้อยอยู่ด้านขวาเราตรงนี้นะครับด้านขวานะขวามือเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำงานไม่ได้ก็คือตัวนี้อยู่นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าแรงดันไฟที่ขา9นี่มีแล้ว9โวลต์นะที่ขา7มี9โวลต์นะครับขา5ก็จะมีแรงดันไฟที่5โวลต์แต่ว่าพันนี่ไม่ออกนะครับพันนี่จะออกน้อยมากนะครับอาจจะอยู่ประมาณสัก 3.2 มิลลิโวลต์นะซึ่งตัวนี้ตัวด้านซ้ายนี่เป็นตัวที่ผมวัดค่าเก็บไว้นะครับเขาทำงานได้ปกตินะเราก็เทียบกันดูครับว่ามีอะไรที่แตกต่างกันขาที่เราจะต้องวัดก็คือ1ขานี้ใช้ได้นะครับขานี้ใช้ได้นะขานี้ใช้ได้โอเคใช้ได้แต่ขานี้เขามีพันออกขานี้ไม่มีพันก็แสดงว่าIC ทำงานแล้วแต่ว่าระบบจ่ายพันจ่ายอะไรยังไม่ทำงานนะครับซึ่งเราก็มาดูด้านซ้ายมือครับด้านซ้ายมือคอมพาเลเตอร์ขาที่1เนี่ยมีนะครับมีปกตินะขาโวลต์ฟีดแบ็กนะครับโวลต์ฟีดแบ็กนี่ก็มีนะครับแต่ตัวนี้ก็ตกลงนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ตัวที่ทำให้เราเห็นความแตกต่างก็คือ iSense นะครับ iSense ตัวนี้นะกับ iSense ตัวนี้ตัวทำงานไม่ได้มีแรงดันที่ 2.8 โวลต์นะครับแล้วก็มีตัวที่ทำงานได้มีแรงดันอยู่ที่0โวลต์นะครับแล้วก็ขา RT CT ตัว CT RT ตัวนี้ก็คือเป็นพันนะครับเป็นพันภายนอกที่จะกำหนดเอาพุตตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็ปกติถือว่าใช้งานได้นะครับตัวนี้ใช้งานได้หมดเลยถือว่าปกตินะครับตัวที่เราต้องมาดูคือตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้คือ iSense นะ iSense ทั้ง2ตัว iSense คืออะไรครับผมก็ไปปริ้นข้อมูลมานะครับตรวจสอบแล้วนะ iSense ก็คือขานี้ครับตัวนี้คือขา3นะขา3ตัวนี้นะขา3ตัวนี้เขาก็จะต่อ R อยู่2ตัวนะครับแล้วก็มี C นะตรงนี้เป็นวงจรเทียบเคียงนะครับ R ตัวนี้ค่าจริงๆอยู่ที่ 2.2 โอห์ม 2.2 โอห์มนะครับตัวนี้อยู่ที่ 1K ก็ปกตินะเนี่ยตัวนี้จะทำหน้าที่อะไรครับตัวนี้จะทำหน้าที่เวลาที่เจ้าตัว MOSFET เนี่ยทำงานได้เนี่ยเขาจะตรวจจับกระแสของ MOSFET ที่ทำงานนะครับตรวจจับเสร็จแล้วก็ส่งแรงดันส่งสัญญาณนี่เข้ามาที่ IC นะครับประมาณนี้นะให้ IC รับรู้ว่าเขาจะทำงานได้หรือไม่ได้นะครับขานี้ทำอะไรตรวจจับกระแสตรวจจับเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นตรวจจับเสร็จแล้วถ้ามีการผิดพลาดอะไรเขาจะสั่งให้เครื่องนี้ระบบนี้ชัตดาวน์เหมือนกันนะครับก็คือสั่งให้หยุดจ่ายพันตามสัดส่วนที่กระแสไฟเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราวัดได้3โวลต์ตัวที่ทำงานไม่ได้3โวลต์ก็แสดงว่าอาจจะมีแรงดันที่ปล่อยออกมานะครับปล่อยออกมาแล้วทำให้ IC รับรู้ว่ามันมีแรงดันอยู่ตรงนี้3โวลต์นะครับก็เลยทำให้ IC เนี่ยหยุดการทำงานนะครับพันก็เลยไม่ออกนั่นเองแต่ตัวที่ทำงานได้0โวลต์ตัวนี้ทำงานได้0โวลต์เนี่ยได้0โวลต์ก็แสดงว่าตัวเขาอาจจะไหลครบวงจรนะครับ R2 ตัวนี้อาจจะมีปัญหาตัวใดตัวหนึ่งอาจจะมีปัญหาเพราะว่าผมสอบถามไปที่เจ้าของแล้วน้องเจ้าของน่าจะประมาณว่าตัวนี้น่าจะระเบิดนะครับตัวนี้น่าจะระเบิดเพราะว่าตัวใหม่เลยนะถ้าตัวนี้มีการช็อตมีการระเบิด R ที่ต่ออยู่ค่าต่ำๆจะต้องขาดด้วยนะครับเขาทำหน้าที่เป็น R fill ด้วยไหม1เป็น R fill ด้วยนะครับให้วงจรขาด2เป็น RC filter ครับเป็น RC filter เป็นชุดฟิลเตอร์ด้วยนะครับที่จะดึงสัญญาณรบกวนอาจจะเป็นความถี่ต่ำหรือความถี่สูงลงนะครับก็จะมีลักษณะเป็น C ต่อก่อน R filter หรือ R ต่อก่อน C filter จะเป็น high pass กับ low pass นะครับก็จะมีลักษณะ2แบบนะแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นวงจรฟิลเตอร์ด้วยอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นวงจรเป็นชุดนี้ตรวจจับกระแสด้วยนะครับเขาจะทำหลายๆอย่างหน้าที่ตามนี้นะตามที่ผมเข้าใจนะครับก็หลักๆก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือขา3ตัวนี้ของ IC ตัวนี้เป็นขาที่ตรวจจับกระแสนะครับว่าทำงานได้ไม่ได้ก็จะสั่งให้มากำหนดพันอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ผมก็ดูจาก Data Sheet นะครับ Data Sheet นะซึ่ง Data Sheet นี่ก็มีเยอะนะครับมีเยอะด้วยตรงนี้ขาที่3เนี่ย Current Sense นะครับเขาก็จะบอกประมาณว่าผมแปลใน Google นะเขาก็จะบอกว่าแรงดันเนี่ยก็จะไหลเข้ามาในตามสัดส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็จะ
จะให้ terminate ก็คือจะหยุดการทำงานของ switching นั่นเองจะหยุดการทำงานของ output นะครับก็พูดง่ายๆว่าขาที่3นี่เขาตรวจจับกระแสถ้ากระแสมีความผิดปกติเนี่ยจะมีผลให้กับพันที่เกิดขึ้นตรงนี้นะครับก็คือขา6นั่นเองขา6ตัวนี้นะเนี่ยขา6เป็น output นะครับก็อาจจะเป็นชุดโปรเทคของเขานั่นแหละก็ว่าได้นะครับถ้ากระแสเกินกระแสอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะสั่งโปรเทคตรงนี้ก็น่าจะโปรเทคนะครับโปรเทคไว้นะอันนี้เป็นรูปขยายนะครับรูปขยายที่ใหญ่ขึ้นนะตัวนี้คือ MOSFET ตัวนี้นะเป็น MOSFET ของตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้นะเป็น MOSFET นะครับMOSFET ปั๊บก็มี RS ก็คือไอเจ้าตัว R ที่เราว่ากันนี่แหละครับ R ตัวนี้อยู่ตรงไหนเอ่ย R ตรงนี้อยู่2ตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้นะแล้วก็ต่อลงกล่าวตรงนี้นะครับขา MOSFET ขาซอสเนี่ยจะต่อลง R ตัวนี้แล้วก็ลงกล่าวไปนะครับก็คือ R ตัวนี้แหละเขาจะมี2ตัวแต่ว่าเวลาคำนวณเขาอาจจะคำนวณเป็น RS มานะครับแล้วก็อาจจะมีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้ก็อยู่ที่ 2.2 โอห์มตัวนี้อยู่ที่1กิโลโอห์มนะครับเขาจะแบ่งแรงดันกันเข้ามานะครับก็ชุดนี้ตัว R3 เนี่ยตัวขาที่3เนี่ยไม่ลงกราวครับอาจจะไม่ลงกราวก็ได้อาจจะมีอะไรขาดก็ได้นะครับเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะก็จะมีระบบภายในระบบของเขาเนี่ยครับเขาจะส่งกระแสเข้ามาตรวจจับกระแสนะครับแล้วก็จะผ่านได้เจ้าตัวนี้น่าจะเป็น op amp ในส่วนของ op amp นะครับก็อาจจะมีแรงดันส่งออกมาข้างนอกเองนะครับแล้วส่งออกมาเนี่ยก็ดึงตัวนี้ลงกราวไปนะครับลักษณะนี้ดึงลงกราวเพราะว่ามีบางวงจรที่เขาดึงตัวนี้ลงกราวเลยก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะบางครั้งเราไม่ใช้เราก็ดึงลงกราวเลยก็ได้น่าจะประมาณนี้นะครับเนี่ยชุดนี้เนี่ยตัวนี้เป็นวงจรทั่วๆไปของเขานะครับเนี่ย R 0.5 โอห์ม R 1K นะครับแล้วก็มี C 470เนี่ยลักษณะนี้นะครับลักษณะนี้เลยนะขา7ก็จะมีจาก R มา R start แต่ของเรามันมี3ตัวมี R 3ตัวนะครับก็เราก็พยายามศึกษา Data Sheet ตัวนี้ครับเนี่ยตัวนี้ขา3ครับเขาดึงลงกล่าวเลยเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับเขาทำเป็น Voltage Inverting เนี่ยลักษณะเป็นเขาจัดวงจรอีกลักษณะหนึ่งนะครับไม่ใช่ใช้เป็นสวิตช์อันนี้อาจจะเพิ่มแรงดันเพิ่มอะไรขึ้นนะครับเนี่ยปั๊มคอนเวอร์เตอร์เนี่ยอัพกระแสขึ้นก็ได้แต่ตัวที่เราทำเนี่ยเขาทำเป็นลักษณะเป็นสวิตชิ่งนะครับเป็นสวิตชิ่งก็เลยมีการตรวจจับกระแสแต่ตัวนี้ไม่ได้ตรวจจับกระแสก็คือไม่ต้องตรวจจับละดึงลงกราวไปเลยนะครับประมาณนี้นะดึงลงกราวช็อตขาลงกราวไปเลยก็ได้แสดงว่าตัวนี้เราอาจจะช็อตลงกราวเลยก็ได้นะครับโอเคก็ตรวจสอบนะครับเดี๋ยวเราตรวจสอบในส่วนของขาที่3นะครับเพราะว่าแรงดันเอาพุทเนี่ยแรงดันที่ขาต่างๆเนี่ยเราวัด IC เก็บไว้ครับเขาอาจจะมีเงื่อนไขที่ซับซ้อนมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเคสต่อไปผมอาจจะเจอขา RT ไม่มีไฟก็ได้ถ้า RT ไม่มีไฟพันก็ไม่ออกครับถ้า iSense ไม่ทำงานพันก็ไม่ออกมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับถ้า VFB ไม่มีไฟเข้ามาไฟก็อาจจะน้อยพันก็อาจจะออกน้อยเขาจะมีส่วนนะครับแต่ตอนที่เราเทสเนี่ย IC เขาปกติอุปกรณ์รอบข้างเขาปกตินะครับเรามาตรวจสอบตัวต้านทาน2ตัวนี้นะครับดูใกล้ๆนะก็ลองไล่วงจรหัดไล่วงจรดูนะครับเนี่ย R 2ตัวนี้ครับ R ตัวนี้มีค่า 1K ก็น่าจะขาดนะครับที่เช็คในเบื้องต้นเข้าไปแล้วนะเนี่ย R ตัวนี้ก็ขาด R ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 2.2 โอห์มก็ขาดเนี่ยขาดเรียบร้อยนะครับขาดทั้งหมดเลยเนี่ยก็เลยทำให้แรงดันนี่เขาโผล่ขึ้นมาเขาวนเขาลอยขึ้นมานะครับอาจจะเป็นลักษณะเหมือนลายเหมือนนิวตันขาดแล้วมีแรงดันโผล่ขึ้นมาหรืออาจแรงดันตัวนี้3โวลต์เนี่ยอาจจะอยู่จาก IC ของเขาเองเขามีไฟออกมาแล้วก็ถ้าปกติเขาอาจจะดึงไฟ3โวลต์ตรงนี้ลงกราวไปนะครับถ้าไฟ3โวลต์นี่ลอยนี่ก็แสดงว่า IC จะต้องหยุดการทำงานอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวผมจะถอด R 2ตัวนี้ออกดูนะครับแล้วก็วัดไฟที่ขา3ว่าไอ้3โวลต์เนี่ยมันมาจากตัว IC ของเขาหรือเปล่านะครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ถอดตัวต้านทานออกเรียบร้อย2ตัวนะครับตัวหนึ่ง 1K นะครับ1กิโลโอห์มแล้วก็ประมาณ 2.2 โอห์มขาดตามระเบียบนะครับขาดเรียบร้อยเลยขาดอย่างนี้ก็ตามที่ผมสันนิษฐานก็คือตัว MOSFET ตัวนี้ช็อต
นะครับ ตัวมอสเฟตตัวนี้ช็อตแต่ว่าตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่เพราะว่าใหม่ๆอยู่เลยนะครับก็ช็อตเรียบร้อยไปแล้วตอนนี้นะครับผมลอยออกเรียบร้อยนะพอลอยออกนะครับเปิดไฟนะพอลอยออกไฟที่อยู่ขาที่3นี่เขาจะมาจากในตัว IC ของเขาประมาณ 2.5 2.6 โวลต์นะครับก็แสดงว่าถ้ามีไฟออกมาแสดงว่า IC ตัวนี้จะโปรเทคประมาณนี้นะครับขานี้จะต้องโปรเทคนะก็จะเป็นขาที่ตรวจสอบกระแสด้วยมีการป้อนไปป้อนมาป้อนกลับนะครับพันก็ไม่ออกเนี่ยพันออกนิดเดียวนะครับพันออกประมาณที่12มิลลิโวลต์นะแต่ว่าตัว IC ทำงานหรือยัง IC ทำงานแล้วนะครับทำงานแล้วดูที่ขา8นะครับขา7ขา7มีไฟ9โวลต์ขา8มีไฟ5โวลต์ IC ทำงานเรียบร้อยขาอื่นก็มีนะครับขาอื่นก็มีปกติแต่ขา3นี่จะไม่มีขา3จะต้องเป็น0โวลต์คราวนี้ปิดนะตอนนี้ผมหา R ไม่ได้ยังหาไม่ได้เพราะฉะนั้นเราลองดึงตัวนี้ดึงลงกราวดูนะครับเขาจะเป็นยังไงนะดึงลงกราวไปเลยถ้าดึงลงกราวเสร็จเนี่ยตรงนี้กราวก็ต่อตรงนี้นะครับกราวก็ต่อตรงนี้นะเพราะเขาเป็น R ค่าต่ำๆดึงลงกราวก็คือไม่ให้มีการตรวจจับกระแสนะครับแล้วขาเนี่ยขาที่6จะมีแรงดันออกไหมนะครับลองดูกันครับเราก็ศึกษาไปพร้อมๆกันเงื่อนไขเขาเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับผมเปิดแล้วนะเราดูที่มิเตอร์นะครับตอนนี้ผมจะจับไฟคอมไว้ที่ขานี้ขานี้นะขานี้ขาที่6เป็นขาที่พันออกวัดตรงนี้เลยก็ได้เป็นพันออกนะครับตอนนี้พันออกแค่มิลลิโวลต์นะเนี่ยแค่มิลลิโวลต์นะถ้าพันออกได้จะออกเยอะด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะผมจะจำที่ขา3นะตอนนี้ไฟแค่9โวลต์ครับ IC จะเสียไม่เสียก็เราต้องลองเล่นกันอย่างนี้ดูนะครับเราไม่ได้ใส่มอสเฟตไม่จำไฟ300ด้วยนะครับลองดูครับไฟขานี้นะขา3นะครับ3 2 1ปื้ดเข้าไปเนี่ยครับพันออกเรียบร้อยพันออก3โวลต์เลยเนี่ยพันออก3โวลต์เนี่ยแสดงว่าเราจำตัวนี้ดึงลงกราวไปไม่ให้ตรวจจับกระแสนะครับเนี่ยเรียบร้อยออก3โวลต์นะครับแต่ว่าตัวที่ผมวัดได้ในระบบเนี่ยมันประมาณ6โวลต์7โวลต์เขาอาจจะต่อ R หรือต่ออะไรนะครับหรือ IC อาจจะมีปัญหานิดหน่อยเราก็ไม่ว่ากันแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่า R 2ตัวนี้ขาดนะครับเนี่ยออกเรียบร้อยนะเนี่ยโอเคก็ในส่วนนี้ก็ได้รู้ว่าเงื่อนไขตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะถ้าขานี้มีไฟก็แสดงว่าพันจะไม่ออกนะครับเป็นขาชุดโปรเทคคือตัวจับกระแสนั่นแหละโอเคเดี๋ยวผมหาตัวทานมาใส่นะครับแล้วก็ลองมาวัดสัญญาณกันดูก่อนที่จะใส่มอสเฟตนะว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับใส่ตัวทานเรียบร้อยแล้วนะครับมีตัวทานตัวนี้ 2.2 โอห์มตัวนี้ 1K นะครับ1กิโลโอห์มนะก็วัดแรงดันก็ได้เท่าเดิมนะก็อยู่ที่ประมาณ 3.9 โวลต์นะครับก็ตัวที่ผมวัดได้ประมาณ7โวลต์ก็ต้องลองดูกันก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะแล้วก็มีซีเนอร์ตัวนี้ผมไม่ทราบค่าเลยว่าน้องเขาเปลี่ยนมาถูกค่าไหมนะครับก็ลองดูก่อนลองเอามอสเฟตนี้ใส่เข้าไปดูจะเป็นยังไงนะครับเราก็ลองดูเนาะมาต่อกันนะครับหลังจากที่ติดตั้งตัวมอสเฟตเข้าไปเรียบร้อยนะครับเราก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะใช้งานได้ไหมก็ตอนนี้เป็นไปตามเงื่อนไขเราทุกอย่างแล้วนะครับแต่ว่าสัญญาณพันธุ์ที่ผมวัดได้เครื่องนี้อยู่ที่ประมาณ 3.9 โวลต์นะครับบางเครื่องได้6โวลต์7โวลต์ก็ตรงนี้ก็ต้องหาเหตุหาผลกันต่อไปนะครับว่าเขาอาจจะออกแบบวงจรมาอาจจะใส่ค่าอะไรต่างๆไปนะครับก็คราวนี้ผมก็จะวัดสัญญาณตรงนี้เลยนะครับวัดไฟตรงนี้นะไฟตรงนี้จะออกประมาณสัก24ถึง25 26โวลต์นะครับไม่รู้ว่าไฟจะเกินไฟจะไม่เกินนะครับเปิดดูครับ3 2 1เปิดแล้วนะไม่มีอะไรระเบิดนะก็วัดเข้าไปเลยนะครับเนี่ยกราวอยู่ตรงนี้นะครับกราวกับบวกนะได้ประมาณ26โวลต์นะครับไฟเกินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ26โวลต์เนี่ย26โวลต์เนี่ยเขาจะไปเลี้ยงชุดพัดลมครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรจากนั้นก็จะส่งมาเลี้ยงที่ IF 4ตัวนี้นะครับ IF 4ตัวนี้ตามหลักการเดิมก็คือถ้าไฟเลี้ยง15ถ้าชุดนี้จะเป็นไฟเลี้ยง15ออกตรงนี้ต้องได้ประมาณ8โวลต์ครับ8โวลต์ถือว่าทำงานได้ปกติแล้วนะครับเนี่ย8โวลต์นะ8โวลต์ทำงานปกตินะครับแล้วไฟกลับมาชุดภาคจ่ายไฟตรงนี้จากที่เคยได้7-8โวลต์ตรงนี้ก็จะได้น่าจะอยู่ที่ประมาณ15โวลต์แล้วครับเนี่ย13โวลต์15โวลต์แล้วแต่บางเครื่องก็จะขึ้นอยู่ที่15โวลต์นะครับจะไม่ต่ำกว่า8โวลต์9โวลต์ทำงานได้หมดเลยนะครับเนี่ยโอเคก็เรียบร้อยนะก็อยู่ที่ไดโอดตัวนี้ว่าใช้ค่าเท่าไหร่เดี๋ยวผมไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ
ไดโอดตัวนี้อยู่ที่20โวลต์ครับกลัวเขาใส่ค่าไม่ตรงนะเวลาเชื่อมจริงๆอาจจะมีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนค่าตัวนี้ใหม่เข้าไปนะ20โวลต์คราวนี้น่าจะใช้งานได้แล้วนะครับต่อหลอดไฟตรงนี้เข้าไปเลยนะครับผมปิดสวิตช์แล้วนะถ้าต่อหลอดไฟติดก็โอเคเรียบร้อยเราก็ไม่ต้องซ่อมอะไรแล้วก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วนะครับก็เปลี่ยนเฉพาะซีเนอร์ไดโอดเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าอาจจะถามเจ้าของก็ได้ว่าถ้าเจ้าของบอกว่าเป็น20โวลต์ผมก็ไม่เปลี่ยนนะครับลองดูครับ3 2 1เรียบร้อยใช้งานได้นะครับสมบูรณ์แล้วนะครับบอร์ดนี้ทำงานได้เดี๋ยวเรามาสรุปกันหน่อยนะครับคราวนี้ว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะสรุปแล้วนะครับไฟที่ขา3นี่จะต้องไม่มีนะครับจะต้องได้เท่ากับ0โวลต์ถึงจะใช้งานได้นะครับแต่พันที่ตรงนี้พันจากตรงนี้ออกนะครับจากออกตรงนี้ก็จะออกอยู่ที่ประมาณ 3.2 โวลต์ DC นะครับแต่ตัวที่ผมวัดได้ประมาณ 7.5 โวลต์แล้วแต่วงจรเขาจะจัดมานะครับก็ว่ากันไปนะครับแต่ละการได้แล้วนะครับได้หมดแล้วนะอันดับแรกนี่ต้องวัดไฟตรงนี้ว่า VCC ได้8โวลต์ไหมนะครับตรงนี้นะเนี่ย VCC เนี่ยต้องเท่ากับหรือมากกว่านะครับมากกว่า8โวลต์นะ8โวลต์ DC ถึงจะทำงานได้เมื่อได้เสร็จขา8ตรงนี้จะต้องได้ประมาณ5โวลต์นะครับถึงจะทำงานนะอันนี้คือเบื้องต้น IC ทำงานแล้วถ้า IC ทำงานแล้วพันจะต้องออกนะครับพันจะต้องออกอยู่ที่เท่ากับ3โวลต์3โวลต์ DC ออกมากกว่านี้นะครับออกมากกว่านี้นะก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ลองด้วยไฟ9โวลต์นะลองด้วยไฟ9โวลต์ไม่ได้ลองด้วยแบบระบบสวิตชิ่งของเรานะครับก็ตรงนั้นก็ไปย้อนดูในคลิปผมอีกทีนึงแต่ถ้าไฟไม่ออกแต่ว่าไอตัวนี้ได้5โวลต์อยู่ก็แสดงว่า IC ทำงาน IC อาจจะไม่เสียเราก็มาวัดด้านนี้ครับวัดขานี้ดูว่าได้เท่าไหร่ตามนี้นะตรงนี้อาจจะเปลี่ยนไปนะครับอาจจะเปลี่ยนไปนะอาจจะเปลี่ยนไปแปรผันไปได้นะครับแต่ว่าหลักการพวกนี้โอเคเท่านี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องทิ้งไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเราก็ลองตรวจสอบอีกทีนึงนะครับว่าหลักการตรวจเช็คอะไรต่างๆนะครับผมเคยทำคลิปตรงนี้แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับก็มาเก็บตกในคลิปนี้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับเพราะว่าแต่ละคลิปเนี่ยอาการเสียก็จะเหมือนกันแต่ว่าตัวเสียจะแตกต่างกันไปนะครับยังไงก็ต้องฝากทุกคนไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ